เป็นงานที่หนักที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยทำมาจริงๆผมเป็นคนขายหล่อนะครับเข้าใจผิดว่าผมเป็นลูกครึ่งอังกฤษครับแปลกสวัสดีเพื่อนๆชาวมินแมกกาซีนครับผมเจฟซาเตอร์ครับวันนี้เรามาพูดเรื่องเพลง Black Tie กันครับก็ดีครับผมก็สนุกดีมีอะไรให้ทำแบบแปลกๆใหม่ๆเยอะมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่บางทีก็คิดไม่ถึงว่าจะมีอะไรแบบนี้มาให้ทำอะไรเงี้ยก็สนุกดีครับแล้วก็คิดถึงการเล่นคอนเสิร์ตมากๆได้เล่นไปครั้งเดียวแต่ก็รู้สึกว่ายังไม่พอยังอยากจะได้เรื่อยๆครับผมยังไงก็มาสนุกด้วยกันบ่อยๆนะฮะเป็นงานที่หนักที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยทำมาคือจริงๆรายการนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นรายการที่หนักที่สุดอยู่แล้วที่จีนโดยที่ทุกคนก็บอกเป็นเสียงเดียวกันแต่ผมไม่รู้ไงแล้วผมก็ไม่ได้ดูไปทั้งหมดก่อนดูแค่แบบการโชว์อะไรเงี้ยเราก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันร้องเพลงต้องเป็นเพลงจีนทั้งหมดอะไรเงี้ยเราพอไปถึงปุ๊บก็ไม่มีคนที่เป็นต่างชาติแบบมีแค่คนเดียวอะไรเงี้ยมีผมที่เป็นคนไทยแล้วก็อีกคนนึงเป็นคนอเมริกันที่มีเชื้อสายจีนซึ่งเขาฟังจีนได้ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ยก็เลยกลายเป็นผมที่ต้องเซอร์ไพรส์ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าก็สนุกคือด้วยความที่ทุกคนเทคแคร์กันอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเราก็รู้สึกว่าเขาก็แบบใส่ใจเราแล้วก็เหมือนแบบช่วยกันเทคแคร์อะไรเงี้ยก็เป็นความสัมพันธ์ที่แบบน่ารักมากๆความยากของมันอีกเรื่องหนึ่งก็คือการทำโชว์แล้วก็เป็นโชว์เพลงจีนอะไรเงี้ยก่อนต้องทำอะไรที่เราไม่เคยทำเช่นแบบบางทีก็มีเต้นบ้างบางทีมี acting บนเวทีบ้างมิวสิควลอะไรเงี้ยซึ่งมันมีความยากที่ผมต้องร้องจำภาษาจีนแล้วจำ pronunciation ของมันแล้วก็ต้องจำ blocking จำท่าเต้นบางทีเปลี่ยนทุกวันอะอย่างเงี้ยก็ไม่ไหวคือแบบต้องจำสิ่งใหม่ๆทุกวันอะไรเงี้ยก็เลยเป็นการฝึกสมองแล้วก็ challenge ตัวเองไปในแบบที่เราบางทีก็คิดว่าเราทำแบบนี้ได้แล้วพอไปถึงจุดนั้นจริงมันก็สุดท้ายมันก็ทำได้จริงอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นงานที่หนักที่สุดแต่ก็เป็น challenge ที่ดีมากที่ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นครับจริงแรงบันดาลใจของเพลง Black Tie มันมาจากการที่คำว่า Black Tie ตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราได้เห็นคอลเลกชันของ Black Tie ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นคำนิยาม Black Tie ในแบบใหม่มันไม่จำเป็นต้องเป็นไทสีดำมันคือการที่เหมือนเราบอกว่าไทสีดำอันเนี้ยมันเป็นแค่สัญลักษณ์หนึ่งของการที่สังคมต้องอยู่ใน Be in a line หรือว่าเราต้องมีสแตนดาร์ดแบบใดแบบหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงไม่แบบหาไทของตัวเองมาใส่เป็นไทแบบอื่น Black Tie เหมือนกันแต่เป็นแบบ Black Tie ของเราเองอะไรเงี้ยโดยที่ไม่ต้องแคร์ว่าสังคมสแตนดาร์ดจะเป็นแบบไหนใครจะมองว่าเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยมันแค่เราไม่อยากจะอยู่ในกรอบที่คนอื่นสร้างขึ้นให้อะไรเงี้ยI'm in my black tie. Are you satisfied? Sipping the red wine, just like your black light. La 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 light. La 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 light. โอเคครับผมก็ถึงช่วงเวลาเล่นเกมนะเรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า1คำถาม3คำตอบครับผมกับเจฟซาเต้ฮะคือเขาจะคิดว่าผมเป็นคนขายตลกจริงๆผมเป็นคนขายหล่อนะครับ ชอบเข้าใจผิดว่าผมแบบอายุน้อยครับนึกว่าแบบอายุ22-23ครับแต่จริงๆผมแก่แล้วอายุ28แล้วซึ่งเข้าใจผิดอย่างนั้นดีแล้วครับเข้าใจผิดว่าผมเป็นลูกครึ่งอังกฤษครับเพราะว่าแม้แต่ผมเองก็ยังเข้าใจผิดมาตั้ง28ปีนะฮะผมเพิ่งรู้ว่าผมเป็นลูกครึ่งอิตาลีเมื่อไม่นานมานี้ครับคุณพ่อเพิ่งบอกผมก็ยังเข้าใจผิดเองนะครับโอเค About Time แล้วก็ Be With You แล้วก็โคโค่ครับเคยนับไหมว่าดูกี่รอบโอ้ About Time นี่ดูไปเรื่อยๆเลยอะ ดูมันคือแบบหมด inspiration ก็กลับมาดูอะไรเงี้ย Be With You ดู 2-3 รอบส่งโคโค่นี่เหมือนกันประมาณ 2-3 รอบอะไรเงี้ยมีแนวหนังไหนที่เราชอบดูไหมครับผมจะชอบดูแบบ thriller horror อะไรเงี้ยคือ horror นี่น่าจะเก็บมาแทบจะทุกเรื่องแล้วก็หนังแบบพวกที่เป็นมีความเป็นแฟนซีหน่อยๆอะไรเงี้ยแฟนตาซีแล้วก็หนังพวก plot twist อย่างเงี้ยผมชอบเชื่อสัวใจนะห้องน้ำอยู่ไหน2คือชันเต้าล่ะแปลว่าอาหารมาแล้ว3ก็ปี้ชูดแปลว่าแบบแน่นอนอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมใช้บ่อยชนะไหมปี้ชูดแต่แพ้นะอ้าว of course สูตรครับ2ก็คือ look short นะฮะเป็นกางเกงขาสั้นกับเสื้อเชิ้ต3เป็นลุคที่แน่นอนต้องมีเสื้อเชิ้ตเนาะถ้าเป็นไทยแล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตข้างในแล้วก็เป็นเฟอร์ข้างนอกครับผมแล้วก็อาจจะเป็นช็อตหรือเป็นลองแพนกันผมกล้องแล้วก็คอมเอาไว้เล่นเกมในช่วงพักเบรก3ก็คือลิปสติกครับเพราะว่าผมปากชอบซีดเหมือนน้ำตาลตกหรือไงไม่แน่ใจ ลุคแรกเป็นลุคที่ custom made นะครับ by Valentino กับ PP พี่แอปเปาโลครับผมเป็นลุค
ที่1ก็ลุคสีแดงจะเป็นลุคที่เป็นแบบเป็น long dress นะฮะแล้วก็จริงๆเป็น female collection แหละแต่ว่าผมอยากให้มันมีอะไรที่แบบมีความเป็น genderless อะไรเงี้ยแล้วก็เป็นสีที่ไม่เคยมีมาก่อนใน collection ปกติมันจะเป็นสีขาวอะไรเงี้ยก็เป็นสีแดงลงมาแล้วก็มีแบบความแบบคัสตอมนะฮะแล้วก็ใส่กับช็อตก็เป็นไทสีแดงที่มีสลักว่าแบบ JS อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็อีกลุคต่อไปก็จะเป็นลุคคอนโซเมตที่เป็นตัวเฟอร์ครับผมที่เป็นแบบว่ากึ่งยาวกึ่งสั้นแต่มันประมาณเลนส์ประมาณนี้ฮะแล้วก็ข้างหลังเป็นเขียนว่า Jeff Sarter ครับผมแล้วก็ไทเป็นสายสีดำที่มี JS ครับผมเป็นลุคที่แบบรู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่เขาแบบคัสตอมมาให้เราแล้วก็เป็นเปียร์เปาโลเป็นคนที่แบบลงมาทำเองอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าโอ้โหภูมิใจมากๆเป็น2ชุดที่เราภูมิใจมากแล้วก็ลุคที่3เป็นลุคที่ได้เห็น MV ที่เป็นลุคลายตารางหมากลุกครับผมที่เป็นลองโค้ดนะครับผมแล้วก็เป็นลุคที่มันเรียบหรูได้ด้วยตัวมันเองอะไรเงี้ยมันแบบผมไม่ค่อยได้ใส่แบบในแนวนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วพอมันได้ลองใส่ดูรู้สึกว่ามันมี energy อะไรบางอย่างของตัวเสื้อผ้าที่มันทำให้รู้สึกเหมาะกับตัวเนื้อเพลงมากๆแล้วก็อะไรที่มันดูเป็น formal แต่จริงๆมันไม่ได้ formal อย่างที่คิดอะไรเงี้ยผมรู้สึกมันเท่ดี Black Tie ครับ Black Tie รู้สึกดึมๆไอ้โอ้โหตัว Black Tie แล้วก็ Always ของ Daniel Caesar 3 เพลง Mount Everest ของ Labyrinth ครับ Labyrinth แล้วก็ Lana Del Rey Billie Eilish ครับแปลกแล้วก็หล่อครับเราไม่ควรจะพูดด้วยตัวเองไงไอ้เรื่องนั้นนะควรจะให้คนอื่นเขาพูดบ้างแต่ก็ไม่ผิดนะก็ไม่ได้ผิดนะลูกครึ่งอิตาเลียน ครับผม break free genderless no boundaries break free ก็คือเหมือนในเพลงมันจะพูดถึงการที่เราต้องเข้าไปอยู่ในสังคมที่มีมาตรฐานแบบใดแบบหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งเพลงจริงๆอ่ะถ้าเราได้เห็นในช่วงท้ายๆมันจะพูดถึงการที่แบบเรา break free จากความเป็นมาตรฐานพวกนี้ออกไปอะไรเงี้ยส่วน2ก็คือ genderless ก็คือผมจะเห็นคอลเลกชันทั้งหมดน่าจะทั้งหมดทุกชุดเลยเป็นคอลเลกชันที่เป็นของ female ทั้งหมดเลยแล้วก็ทำให้เห็นว่าแบบจริงๆเป็นประเด็นที่เราพูดกันมาตลอดอะไรเงี้ยเรื่อง genderless อะไรเงี้ยผมว่านี่เป็นประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็เลยแบบอยากจะแสดงให้เห็นว่ามันไม่จำเป็นต้องเลือกระหว่างแบบ male female หรืออะไรเงี้ยแต่งตัวในแบบที่เราชอบเป็นคอลเลกชันไหนก็ได้ที่แบบเราชอบเราไม่จำเป็นต้องแคร์ว่าเอ้ยนี่มันเสื้อผ้าผู้หญิงนี่มันเสื้อผ้าผู้ชายอะไรเงี้ยเราเป็นแบบตัวเราอะไรเงี้ย3คือ no boundaries ก็คือมันเป็นผลงานชิ้นหนึ่งที่ผมลองทำมาโดยที่เราเอาแฟชั่นมิวสิกแล้วก็วิชวลที่เป็น MV มารวมกันแล้วก็เนื้อเพลงเป็นภาษาอังกฤษโดยที่เนื้อเพลงก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักอะไรเงี้ยมันเป็นพูดถึงการเปรียบเปยหรือว่าการเสียดสีสังคมซึ่งเป็นอะไรที่ยากมากผมรู้สึกว่ามันเป็นการออกนอกกรอบเดิมๆของตัวผมเองด้วยแล้วก็สิ่งที่เคยทำมาตลอดในสายงานเพลงก็ถือว่าเป็นงานที่แบบเบรกจากบารีเดิมๆมากๆครับก็ตอนนี้สามารถดู MV ได้ใน YouTube ของ Jeff Sarter ครับผมแล้วก็ฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วก็ฝากอัลบั้มของ Jeff นะฮะซึ่งน่าจะได้ฟังกันช่วงต้นปีหน้าแล้วก็ฝากทัวร์นะฮะซึ่งจะเป็นเอเชียทัวร์นะครับผมครั้งแรกของ Jeff นะครับผมแล้วก็จะมีโปรเจกต์หนังนะที่ทำร่วมกับ GDS นะครับผมก็ฝากด้วยเป็นหนังเรื่องแรกในชีวิตเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ Call Me by Fire ที่ตอนนี้กำลังออนแอร์อยู่แล้วก็ Wuju Bakery ครับผมแล้วก็จะมี upcoming โปรเจกต์มาให้ตื่นเต้นกันอีกเลยครับขอบคุณครับ